พอเห็นน้องค่ะมันทำให้แอปนึกย้อนไปถึงตอนแอปเข้าวงการใหม่ๆการที่เราแบบไม่รู้อะไรเลยเราตกใจมากแล้ววันนั้นเราอยากได้ใครสักคนที่เป็นเหมือนแอปที่ทำให้กับน้องตอนนี้เป็นที่ปรึกษาหรือเป็นคนแนะนำให้เราบ้างในตอนนั้นเห็นน้องแล้วก็รู้สึกแบบนึกถึงตัวเองหนูขอบคุณพี่แอบตลอดเวลาทุกครั้งที่แบบเจอเขาอะค่ะเขาจะดูแลหนูดีมากคือพี่แอบเป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูงมากๆความในใจหนูคืออยากขอบคุณมากๆเพราะว่ารู้สึกว่าโชคดีที่มีเขาเป็นพาร์ทเนอร์พี่แอบแบบคอยสอนหนูทุกเรื่องเลยตั้งแต่เรื่องการใช้ชีวิตเรื่องการวางตัวเรื่องอาชีพนักแสดงคือเขาเป็นตัวอย่างที่ดีให้เราในทุกๆอย่างแล้วก็เป็นกำลังใจให้มิมแบบที่สุดเลยอะขอบคุณมากนะโอ้ยซึ้งอะสนุกสนานค่ะก็ยังจำวันแรกที่ตัวเองเข้ามาในวงการได้เลยว่าแบบเราก็เป็นคนที่แบบไม่รู้อะไรเลยแล้วก็เป็นการที่เข้ามาในรายการ Survivor ด้วยค่ะคือพอเข้าไปในบ้าน The Star มาจาก The Star ปีที่7ใช่ไหมคะตอนนั้นอายุ16ตอนอยู่ในบ้าน The Star ก็ถูกริบมือถือถูกเก็บทุกอย่างไม่ให้ติดต่อโลกภายนอกคุยกับคุณแม่คุยกับใครก็ไม่ได้แล้วพอจบการประกวดออกจากบ้าน The Star มาอยู่ๆทุกคนก็รู้จักเราหมดเลยแบบไปที่ไหนก็แบบขอถ่ายรูปหน่อยค่ะแล้วแบบตกใจมากแบบฮะทำไมเขารู้จักเราขนาดแบบคนรู้จักเราเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอออกจากบ้าน The Star ปุ๊บก็ไปออกรายการรัวๆๆๆมันเป็นทุกอย่างแบบตื่นเต้นตกใจมากๆค่ะก็เลยทำให้แบบว่าได้เขาเรียกว่าภูมิคุ้มกันชีวิตตั้งแต่ตอนนั้นมาเยอะมากๆแล้วก็ตลอดเวลา15ปีในวงการก็ได้ทำแทบทุกอย่างแล้วในวงการนะคะก็เลยรู้สึกว่ามันก็ยังมีอะไรใหม่ๆที่เป็นสิ่งที่เรายังได้สนุกกับมันไปได้เรื่อยๆตอนนั้นก็จะมีแบบว่ากระแสที่แบบว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่าเราเด็กแล้วก็ยังไม่เก่งด้วยแต่ว่าก็ไม่ร้องไห้เลยแบบสู้ใจสู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผ่านมาได้ก็จะคนจะบอกว่าเฮ้ยดูแบบดูโตกว่าอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอยต์ของแอปตอนนั้นก็รู้สึกว่าอยากจะอยู่ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะแต่ว่าพออยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็มีทางหลายๆทางที่เป็นทางที่เราชอบเช่นเดียวกันนอกเหนือจากการแสดงหรือการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าentertainment industry คือแบบทุกอย่างที่แอปรักแล้วก็ชอบแล้วก็อยากจะอยู่กับมันตลอดไปค่ะในพาร์ทของหนูก่อนที่จะเข้ามาเซ็นสัญญาค่ะหนูอยู่ในวงการเหมือนแบบเกือบจะเข้ามาในวงการบันเทิงแล้วค่ะมีการแคสซีรีส์บ้างอะไรบ้างแต่ว่าก่อนหน้านั้นทำงานเป็นนางแบบค่ะแล้วก็เล่น MV แคสโฆษณาตามปกติค่ะใช่แต่ว่างานหลักก็จะเป็นนางแบบค่ะถ้าก้าวมาในวงการบันเทิงจริงๆเลยอะค่ะก็คือเป็นปีที่แล้วแบบเริ่มมาเป็นนักแสดงสายนักแสดงแต่ว่าหนูไม่แน่ใจว่าการเป็นนางแบบของหนูเรียกว่าแบบเป็นวงการบันเทิงจริงๆหรือยังเพราะว่ายังไม่ได้เจอแบบพี่ๆดาราอะไรเต็มตัวขนาดนั้นแต่ว่าก็อยู่ในโปรดักชันเล็กๆค่ะหนูรู้สึกว่าพอตื่นขึ้นมาในวันใหม่ค่ะมีอะไรสนุกๆให้ทำแล้วก็มีอะไรที่ท้าทายเข้ามาในชีวิตเสมอเลยเหมือนแบบอยู่เพื่อให้ชนะตัวเองในทุกๆวันนะคะตัวหนูเองอะค่ะพอหนูแบบเข้าวงการบันเทิงหนูก็พยายามวางตัวให้ธรรมชาติมากที่สุดเหมือนกับว่าให้เป็นตัวเองหนูว่าการที่หนูแบบวางตัวให้หนูเป็นตัวเองอะหนูจะอยู่ตรงนี้ได้นานแต่ว่ายังไงก็ตามความเป็น introvert ของหนูอะค่ะอาจจะเป็นอุปสรรคนิดนึงหนูก็ต้องเพิ่มความแบบร่าเริงเข้าไปเพราะไม่งั้นหนูก็จะกลายเป็นคนที่แบบเก็บตัวมากๆใช่ไหมคะคือช่วงแรกแบบพาเขาออกงานอะไรเงี้ยค่ะก็จะหาเขาไม่เจอแล้วก็ต้องหาแถวมุมเสาแถวกำแพงแบบมุมอับอะไรเงี้ยค่ะเขาแบบเจอคนเยอะแล้วเขาแบบตกใจอะไรเงี้ยเขาตื่นเต้นหรือว่าการรู้ว่าคือตอนเด็กๆตอนที่หนูเรียนมหาลัยค่ะหนูมีอาการแพนิคนิดหน่อยจากแบบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่กระทบจิตใจมากๆจนต้องแบบพบแพทย์ทำให้หนูมีอาการแพนิคติดมาและเวลาที่หนูเจอคนแบบกลุ่มเล็กๆถ้าเขาแออัดมากๆค่ะหนูจะรู้สึกว่าหนูหายใจไม่ออกคือหนูจะลืมหายใจไปเลยจนหนูรู้สึกว่าแบบไม่ไหวหนูก็จะติดนิสัยที่
ชอบไปหลบตามมุมที่ทำให้ตัวเองรู้สึกสบายที่สุดค่ะแต่ตอนนี้คืออาการดีขึ้นเยอะมากแล้วค่ะตั้งแต่เรียนจบมหาลัยมาสัก 2-3 ปีหนูก็ไม่ค่อยได้แบบเป็นอย่างนั้นแล้ว แต่ว่าก็มีบ้างบางทีค่ะ อุ้ยเก่งขึ้นเยอะแล้วค่ะถ้าเทียบกับตอนแรกที่รู้จักกันทั้ง energy ทั้งแบบเนี่ยเขาพูดเก่งมากด้วยนะปกติจะแบบต้องจับมือตลอดแล้วมี พี่คะขอจับมือหน่อย คนจะแซวว่าแบบแอปเปิลกับมิ้มจับมือกันตลอดเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือแบบน้องแบบตื่นเต้นมากแบบเหงื่อจะแตกมือจะเย็นอะไรเงี้ยบางทีปากสั่นด้วยตอนนี้คือแบบเก่งขึ้นมากแล้วพูดเก่งด้วย หนูก็ยังไม่ค่อยเก่ง หรือบางทีอาจจะแบบเป็นศูนย์เลย หนูก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ ส่วนแสงจากภายนอกเข้ามาค่ะ ก็รู้สึกว่าการที่เราเข้ามาอยู่ตรงเนี้ยหนูต้องทำตัวให้แบบน่ารักมากๆด้วย หมายถึงว่าพี่แอบสอนหนูเสมอเลยว่าให้หนูคุมภาพลักษณ์ให้ดี คือบางทีถ้าเป็นตัวหนูก็คือเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่โตมาในแบบชีวิตธรรมดาเลยค่ะ แต่หนูก็ต้องแบบดูแลตัวเองให้ดี แล้วก็เวลาออกนอกบ้านถ้าปกติหนูก็จะแบบมอมแมมออกไป เดินห้างก็แบบมอมแมมใส่แตะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเราก้าวมาในตรงเนี้ยแล้วอะหนูก็ต้องแบบทำตัวเองให้แบบดูดีขึ้น ทุกครั้งที่ออกจากบ้านแล้วแบบไปกับพี่แอปอะค่ะพี่แอปจะโดนแบบแฟนคลับทักตลอดแล้วหนูก็จะแบบ อุ๊ยถ้าวันไหนหนูแต่งตัวไม่ดีหนูก็จะแบบในใจคือไม่ได้ละใช่ เขามีบ่นแบบว่าหนูไม่อยากไปกับพี่แล้ว เพราะว่าแบบมีแต่คนรู้จักอะไรเงี้ยแต่บอกโอ้ยตอนหลังเขาก็รู้จักเพราะว่าเป็นหนู เป็นหนูแบบบางทีแบบไปร้านกาแฟอย่างเงี้ยเขาก็พนักงานก็แบบรอดูซีรีส์นะคะ แบบไปข้างนอกไปอะไรเงี้ยคนแบบรอดูซีรีส์นะคะอะไรเงี้ยแบบทุกคนแบบเริ่มทักกันเยอะขึ้น ถ้าความสบายใจใช่ไหมคะ เหมือนแบบว่าเวลาที่ตอนเข้ากองอะค่ะ หนูก็จะแบบคอย explore ไปเรื่อยๆว่าอะไรที่ทำให้หนูแบบเล่นได้บ้าง เพราะว่าหนูก็เริ่มค่อยๆไต่ระดับ ตั้งแต่เล่นไม่ค่อยได้เลยจนแบบเล่นได้แล้ว หนูจะมีสิ่งหนึ่งที่ connect กับพี่แอปก็คือบางทีหนูจะขอ touch ตัวพี่แอปเพื่อ connect แบบเป็นสิ่งที่หนูค้นหาเองนะคะ แล้วก็บางทีถ้าเป็นซีนที่แบบดราม่าถ้าเราเล่นหลายๆครั้งแล้วหนูยังแบบไม่ค่อยแข็งแรงพอที่จะแบบสามารถรีเฟรชตัวเองได้ตลอดเวลาหนูจะขอพี่แอปมองตาค่ะ มองตาแป๊บเดียวหนูสามารถแบบร้องไห้ได้เลย แต่ว่าการร้องไห้ของหนูคือมันก็เกิดจากความรู้สึกข้างในเหมือนกันว่า จริงๆบอกตอนนี้เลยก็ได้ว่าจริงๆมองเข้าไปอ่ะก็คิดว่าพี่อยู่กับหนูนะพี่อะหายไปไหนนะ ทั้งเป็นพี่ดินและพี่แอปเลยใช่อืม ของแอปก็จริงๆ พอเห็นน้องค่ะมันทำให้แอปนึกย้อนไปถึงตอนแอปเข้าวงการใหม่ๆคือการที่เราแบบไม่รู้อะไรเลย เราตกใจมาก แล้ววันนั้นเราอยากได้ใครสักคนที่เป็นเหมือนแอปที่ทำให้กับน้องตอนเนี้ยแบบเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นคนแนะนำให้เราบ้างในตอนนั้นแอปก็เลยรู้สึกว่าแบบเห็นน้องแล้วก็รู้สึกแบบนึกถึงตัวเองแล้วก็เวลาแบบถึงแม้เวลาเรามีเรื่องเครียดเรื่องงานหรือเรื่องอื่นๆนะคะเราสามารถแบบบอกเราเล่ากับน้องให้น้องฟังได้ แล้วก็น้องก็เข้าใจรับฟังแล้วก็เป็นที่ปรึกษาเป็นแบบรองรับได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าสบายใจแบบคุยได้ทุกเรื่องเลยแล้วก็บอกน้องตลอดเนาะว่าแบบตอนเด็กๆพี่ก็เป็นแบบนี้พี่ก็พี่ไม่เข้าใจแบบนี้พี่ทำแบบนี้อะไรเงี้ยแบบมันเห็นตัวเองแบบตลอดแบบในตัวน้องอะไรเงี้ย หนูอะขอบคุณพี่แอปตลอดเวลาเหมือนแบบว่าทุกครั้งที่แบบเจอเขาอะค่ะเขาจะดูแลหนูดีมากคือพี่แอปเป็นคนที่มีความแบบมีภาวะผู้นำสูงมากๆแล้วก็ความในใจหนูคือไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงให้แบบคืออยากขอบคุณมากๆเพราะว่ารู้สึกว่าโชคดีที่มีเขาเป็นพาร์ทเนอร์พี่แอปแบบคอยสอนหนูทุกเรื่องเลยตั้งแต่เรื่องการใช้ชีวิต เรื่องการวางตัวเรื่องอาชีพนักแสดงคือเขาเป็นตัวอย่างที่ดีให้เราในทุกๆอย่างแล้วก็เป็นกำลังใจให้มิมแบบที่สุดเลยอ่ะขอบคุณมากนะโอ้ยซึ้งอ่ะ ไม่กล้ามองหน้าแหละ เป็นแอปก่อนที่ถูกทางผู้ใหญ่ชวนมานะคะ ตอนแรกจริงๆแอปอยู่ในอีกพาร์ทหนึ่งของบ้านนอสตาคือจะมาเป็นผู้กำกับ ซึ่งตอนนี้โปรเจกต์นั้นก็คือถูกเลื่อนไปก่อนเพราะว่าต้องมาแสดง ค่ะก็ตอนแรกก็อยู่ในบ้านกำลังแบบทำโปรเซสของบท แล้วก็
ตอนนั้นแอปไปฮ่องกงค่ะไปไหว้พระก็ผู้ใหญ่สายตรงมาว่าเปิ้ลกลับมาไทยแล้วขอคุยด้วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอกลับมาปุ๊บเขาก็บอกว่าพอดีโปรเจกต์เนี้ยต้องแบบมีคนมาแทนนักแสดงเก่าที่มีปัญหานิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเป็นขอให้เป็นแอปได้ไหมที่จะมารับบทนี้อะไรเงี้ยแอปก็แบบจริงเหรอคะพี่แบบมันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆแล้วคือแอปเห็นแล้วยังแบบโหสุดยอดมากที่เขาสามารถแบบเอาทุกคู่มารวมกันได้เราไม่คิดว่าตัวเองจะได้เล่นแน่นอนเพราะมันมีนักแสดงอยู่แล้วอะไรเงี้ยอยู่ๆก็เป็นเราที่ได้เข้ามาอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็มีโจทย์ว่าพี่แบบว่าให้โอกาสแอปได้แบบว่าเลือกคู่ตัวเองด้วยเพราะว่าตอนนี้ก็มันก็เป็นงานด่วนมากอะไรเงี้ยเขาก็ฝั่งผู้ใหญ่ก็จะช่วยหาด้วยแล้วก็เป็นฝั่งเราด้วยที่จะหาโจทย์ก็คือต้องเด็กกว่าแอปหลายๆปีต้องตัวเล็กกว่าแอปแล้วก็ต้องแบบมีความน่ารักแต่ก็มีความแบบว่าเป็นนางพญาได้อะไรเงี้ยซึ่งเมื่อประมาณ2 ปีก่อนหน้านั้นแอปไปช่วยเพื่อนทำแคสติ้งซีรีส์เรื่องหนึ่งแล้วก็เจอน้องซึ่งแอปเห็นน้องจากน้องเล่นเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอแล้วก็พอก็จำน้องได้เพราะว่าตอนนั้นที่น้องมาแคสติ้งจริงน้องได้นะคะแต่ว่าก็อาจจะมีบางอย่างที่เป็นเรื่องสัญญาอะไรเงี้ยที่อาจจะไม่ตรงกันก็เลยแบบผ่านโปรเจกต์นั้นไปแต่ก็ยังจำน้องแบบติดอยู่ในใจอะค่ะว่าแบบเด็กคนนี้ดูนิสัยดีดูน่ารักเพราะว่าการเป็นพาร์ทเนอร์กันเนี่ยมันต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาดังนั้นเรื่องนิสัยก็สำคัญเรื่องลุคก็ได้ด้วยเพราะว่าแบบเป็นแบบตรงกับโจทย์ที่เขาให้มาทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยก็เลยลองให้ผู้ใหญ่ติดต่อซึ่งก็ติดต่อยากมากเลยนะคะ ก่อนหน้าที่จะมาได้ตัวโปรเจกต์เนี้ยหนูก็มีไปแคสซีรีส์ยูริมาเขาเรียกว่าไงซีรีส์ ใช่เกิร์ลเลิฟ เกิร์ลเลิฟ ค่ะ ซีรีส์เกิร์ลเลิฟซีรีส์ยูริมาหลายเรื่องค่ะก็มีได้แต่หนูก็ไม่ได้เซ็นสัญญาเนื่องจากแบบปัญหาด้านสัญญาต่างๆ แล้วก็มีไปแคสแล้วก็ผิดหวังบ้างคือหลังๆเริ่มไปแคสแล้วก็ผิดหวังเพราะว่าความตลกคือหนูอะไม่รู้ตัวว่าหนูเป็นโพขวาหนูจะชอบไปแคสโพซ้ายตลอดเป็นแบบสวัสดีครับ ไม่แบบสวัสดีค่ะเพราะว่าตอนเวลาถ่ายแบบอะค่ะจริตหนูจะเท่แบบเหมือนแบบถนัดงานที่แบบบอยลิสต์นิดนึงก็เลยเข้าใจว่าเราน่าจะถนัดพาร์ทนั้นแต่พอวันหนึ่งที่แบบมาได้รับตัวบทเนี้ยอ้าวหนูเป็นโพขวานี่นาหน้าเราหวานขนาดนี้เนาะ เสียงเรามีขนาดนี้นะ ใช่ค่ะก็อย่างที่พี่แอปเล่าเลยว่าพอวันที่แบบได้เข้ามาเซ็นตัวโปรเจกต์เนี้ยค่ะหนูก็รู้สึกว่ามันเกิดขึ้นกับเราจริงๆหรอเราพยายามแคสซีรีส์ตัวแบบเกิร์ลเลิฟมาหลายเรื่องแต่สิ่งที่แบบเราได้คือใหญ่มากๆเลยนะแบบหนูรู้สึกว่าไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้รับโอกาสอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะแล้วก็มาในพาร์ทที่ได้เจอกับพี่แอปก็คือหนูได้เข้าไปคุยเรื่องสัญญาก่อนแล้วก็ได้คุยแบบเรื่องราวชีวิตตัวเองกับพี่ติ๊กพี่ตุ๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอพี่แอปเดินเข้ามาแบบจากหนูจำได้จากทางซ้ายหนูก็แบบคุ้นหน้านะแต่ก็จำไม่ได้สักทีเดียวจนพี่เขาแบบเอารูปให้ดูเป็นรูปที่หนูนั่งแคสอยู่แล้วหนูใส่แว่นหนูก็เลยแบบอ๋อพี่ใจดีคนนั้นหนูจำได้ว่าแบบพี่เขาคือพี่ใจดีที่เป็นกรรมการแคสเรื่องที่หนูไปหนูได้ตอนนั้นหนูก็แบบรู้สึกว่าถูกชะตากับเขาตั้งแต่แรกเพราะว่าตอนที่หนูไปแคสอะค่ะหนูก็ตื่นเต้นมากๆมือสั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมองไปฝั่งซ้ายแล้วก็มีเขาแบบนั่งมองเราด้วยความเอ็นดูอะก็รู้สึกว่าโชคดีมากๆที่ได้พี่แอมมาเป็นพาร์ทเนอร์เหมือนเริ่มจากการที่เรา3คนก็จะมีพี่ดีนน้องโรสแล้วก็คุณวสุเนาะแบบพี่วสุเราจะเป็นเพื่อนเล่นกันตั้งแต่เด็กค่ะแต่ว่ามันก็จะมีคำสัญญาเล็กๆน้อยๆของเด็กคนหนึ่งก็คือเจ้าโรสนี่แหละที่ไปแบบพี่ดินให้ดอกไม้พี่ดินแต่ว่าพอเราโตมาค่ะคุณพ่อก็ส่งน้องโรสไปที่อเมริกาในระหว่างที่แบบพี่ๆเขาเติบโตอยู่ที่ไทยเพราะว่าเนื่องจากปมบางอย่างหนูขอยังไม่สปอยแต่ว่าวันที่เราต้องกลับมาในที่ไทยเนี่ยค่ะเป็นเพราะว่าคุณพ่อของน้องโรสประสบอุบัติเหตุด้วยฝีมือของใครบางคนจนเกิดเป็นวิวาห์หลอกลวงเพื่อปกป้องไร่ชมจันทร์ค่ะในพาร์ทที่ดินล่ะคะใช่ก็คือเราก็
ตั้งแต่เด็กอะค่ะเราเป็นเหมือนแบบเด็กที่ขี้โรคอ่อนแอแล้วก็ปกป้องน้องโรสไม่ได้เลยตอนเด็กนะคะมันก็เหมือนติดอยู่ในใจ แล้วพอจนถึงวันหนึ่งที่ห่างกันไป14 ปีเขากลับมาอีกครั้งเนี่ยเรากลายเป็นพี่ดินอีกคนที่ไม่เหมือนตอนเด็กคือก็อาจจะมีความนิ่งขรึมแต่ว่ามีความหนักแน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นความเป็นผู้นำมากขึ้นเขาเจอเขาก็ตกใจเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเป็นแบบเนี้ยคือเราอยากปกป้องใครสักคน แล้วก็สามารถปกป้องด้วยชีวิตได้ด้วย แล้วคุณพ่อของเขาเนี่ยก่อนเกิดอุบัติเหตุก็ฝากเอาไว้ว่าฝากให้ดูแลน้องโรส อยากให้น้องโรสแบบว่าแต่งงานกับวสุ วสุ ใช่ค่ะแล้วก็ดูแลปกป้องเต็มที่ ดังนั้นวิธีการเดียวที่น้องลมก็คือน้องฟรีนเสนอมาคือต้องแต่งงานกับน้องโรสเท่านั้นถึงจะปกป้องไร่ชมจันทร์ของเขาได้ เราก็เลยจัดเป็นวิวาห์ลวงขึ้นมาค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันดันเกิดความรู้สึกจริง ทีนี้แหละ รู้เลย เราเป็นเรื่องแรกดังนั้นสะพ้ายจะยังเป็นสะพ้ายคนแรกสะพ้ายคนอื่นยังไม่มา แต่จะเป็นพี่น้องเนี่ยที่จะมาช่วยพี่ดินคลี่คลายปัญหาต่างๆนะคะรวมถึงนักแสดงหลักในเรื่องอีกหลายๆคนนะคะอย่างวสุก็คือพี่น็อตนะคะ พี่น็อตค่ะ พี่เฟรมนะคะมีมดแดงที่คือน้องมิ้น พี่เฟรมก็เป็นคนแก้วรับบทเป็นคนแก้ว ใช่ค่ะแล้วก็นักแสดงรุ่นใหญ่อีกหลายท่านเลยที่ให้เกียรติมาแสดงเรื่องนี้นะคะเป็นคุณพ่อเป็นคุณป้าต่างๆ แต่ว่าทุกตัวละครเนี่ยสำคัญมากๆ แล้วก็ทำให้เรื่องเนี่ยเข้มข้นมากๆค่ะคือแอปเนี่ยเวลาแสดงบทบาทต่างๆค่ะแอปจะทำการบ้านเช่นการปรับเนื้อเสียงคาแรคเตอร์การยืนการพูดทุกอย่างก็คือพยายามให้เป็นตัวละครเหล่านั้นก็โชคดีที่พี่ฟิลเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้เราช่วยครีเอทตัวละครได้หรือแม้แต่ไดอะล็อกอะค่ะก็สามารถปรับให้เป็นพี่ดินในแบบของเราได้อย่างเสียงพี่ดินเวลาเล่นนะคะถ้าเกิดแฟนๆดูแอปหลายๆเรื่องอะก็จะมีเสียงที่แบบทุ้มต่ำขึ้นดูมีความเย็นมีความอบอุ่นมากขึ้น แล้วก็การเดินการยืนอะไรเงี้ยก็จะมีการปรับ ซึ่งก็ทำกันบ้านกับส่วนเนี้ยเยอะพอสมควร เพราะว่ามันต้องเป็นพี่คนโตดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็น่าเชื่อถือ ให้มันแบบสมวัยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ให้ดูว่าเราปกป้องน้องได้ อบอุ่นเหมือนกันเลยค่ะ หมายถึงว่าพี่แอปและพี่ดินเนี่ยเป็นคนที่สามารถดูแลหนูได้ปกป้องหนูได้แล้วแบบความอ่อนโยนของเขาหรือว่าความใจดีของเขาการกระทำของเขาทุกๆอย่างค่ะเหมือนกันมากๆคือหนูพูดได้เลยว่าแบบเหมือนกันจริงๆคือหนูรู้สึกได้ว่าแบบคือเวลาที่เขาเล่นอ่ะเขาทำมาจากใจจริงๆแต่จะมีตัวคาแรคเตอร์ที่แตกต่างซึ่งพี่ดินเนี่ยถ้าเป็นน้องโรสฝากพูดเนี่ยทำไมพี่โง่ในความรักขนาดนี้ อะไรอย่างนี้คือเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างซึนแต่ถ้าอยากรู้ว่าแบบน่ารักขนาดไหนก็อยากให้ไปดูในซีรีส์ดีกว่าบทบาทของเจ้าโรสนี่ก็จะเป็นเด็กนอกเนาะเพราะว่าเขาไปอยู่อเมริกามาหลาย10 ปีเลยค่ะซึ่งเขาก็จะมีความแบบเหมือนค่อนข้างโตคิดอะไรพูดออกไปเลยคิดอะไรทำแล้วก็เป็นคนที่อ่อนโยนแต่ไม่ได้อ่อนแอคือตัวโรสอะค่ะชื่อที่คุณพ่อเขาตั้งให้เนี่ยก็คือเป็นดอกกุหลาบเนาะดอกกุหลาบก็จะมีความอ่อนโยนแล้วก็มีหนามไว้คอยปกป้องตัวเองตัวละครโรสที่ได้คุยกับพี่ฟิลผู้กำกับอะค่ะเขาก็สร้างให้โรสเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ความรู้สึกที่หนูได้เข้ามาเป็นโรสเนี่ยหนูรู้สึกว่าค่อนข้างยากเพราะว่าตัวหนูเองอะหนูเป็น introvert แล้วหนูเป็น INFP อะค่ะ INFP ซึ่งเวลาแบบหนูรู้สึกอะไรหนูจะเก็บไว้ข้างในแต่ตัวโรสค่ะเขาตรงข้ามกับหนูเลยคือถ้าเขารู้สึกอะไรเขาก็พูดขึ้นไปทันทีเขาทำเลยแล้วก็มีความร่าเริงเหมือนกับตัวพี่แอปเลยที่ต้องปรับเพื่อให้เป็นพี่ดินส่วนหนูก็คือต้องเปลี่ยนเสียงเหมือนกันเพราะบางทีเสียงหนูค่อนข้างแมนมากอาจจะมีหลุดไปบางทีที่แบบตะโกนเรียกพี่ดิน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  อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็รู้สึกอายเหมือนกันค่ะที่แบบทำอย่างนั้นใช่แล้วก็การบุคลิกการเดินก็ต้องแบบดูมั่นใจขึ้นเพราะว่าเขาตัวโรสเนี่ยเป็นคนมั่นใจมากๆค่ะสนุกสนานค่ะแต่ช่วงแรกเนี่ยก็จะมีความตื่นเต้นบ้างเนาะเพราะว่าเรายังไม่เคยแสดงร่วมกับหลายๆคนในนี้ก็
ก็จะมีการคุยกันมากขึ้นเพื่อละลายพฤติกรรมนั่นแหละค่ะทำให้สนิทมากขึ้นแต่พออยู่ไปเริ่มรู้ทาง แล้วพี่ฟิลก็จะแบบอย่างพี่น้องเนี่ยเขาจะชอบให้อิมพอไวส์เขาจะปล่อยให้แบบด้นสดไปเลยแบบเขาไม่คัดสักทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะมีมุกต่างๆที่แบบเป็นธรรมชาติโผล่ออกมาได้ค่ะ หนูมองว่าสมการรอคอยแน่นอนค่ะอันแรกเลยก็น่าจะเป็นแบบเหมือนเป็นเคมีของสี่พี่น้องเนาะว่าน่ารักแน่นอน เพราะว่าเขามีความตลกด้วยออกมาจากข้างในอยู่แล้วอะคือแต่ละคนคาแรคเตอร์ตรงมากเขาแบบสร้างคาแรคเตอร์ได้ตรงมากคนนึงก็ซึ้งคนนึงก็แบบข้างงานอีกคนนึงก็แบบคุณตำรวจก็ แถวพาวเจ้าชู้ แถวๆเจ้าชู้ น้องลูกไฟก็แบบป่วนมากแบบเท้าเอวตลอดเวลาคือหนูอะในมุมมองของแบบสะใภ้คนหนึ่งในบ้านหรือน้องโรสเนี่ยก็รู้สึกว่าเวลาเขาอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักดีเนาะ ใช่อย่างเรื่องเราก็เป็นโรแมนติกดราม่าซึ่งตัวหนูที่เป็นนักแสดงเองสามารถพูดได้เลยว่าแบบปมแน่นมากแล้วก็ครบรสแน่นอน รักดราม่าต่อสู้บู๊มีครบ ใช่แล้วถ้าเป็นรักนี่ก็คือแบบโหหวานหยดย้อย มดกัด กุ๊กกิ๊กกุ๊กหม่ำ คือแบบเสิร์ฟแบบเต็มที่แบบมีอะไรแบบใส่ไม่ยั้งค่ะ บูก็คือโอ้โห ถ้าใครดูเทรลเลอร์แล้วจะเห็นแบบปืนผาหน้าไม้ ขับรถฟึ๊สฟึ๊สแบบโดนยิงแบบไฟไหม้คือทุกอย่างแบบเต็มที่มากๆค่ะ คือแอบว่าคุ้มมากๆนะคะ ถ้าเกิดใครได้ดูเรื่องนี้แล้วอีกอย่างคือ มันเป็นโปรเจกต์ที่เป็นจักรวาลเดียวกัน แล้วใช้พุ่มกับเดียวกัน ดังนั้นการที่มีนักแสดงมาร่วมในทุกๆเรื่องหมดเลยอะค่ะมันยิ่งสนุกเพราะว่ามันได้ดูต่อไปแต่ละเรื่องแต่มูดแอนโทนเปลี่ยนปมปัญหาเปลี่ยน มันก็เป็นการที่แบบได้ explore ไปกับตัวละครไปเรื่อยๆค่ะเชื่อว่าแฟนๆไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะค่ะขอฝากซีรีส์เรื่องวิวาห์ปัตตภีนะคะจากโปรเจกต์ 4 Element บ้านวาทินวานิชนะคะ ทุกวันเสาร์2 ทุ่มครึ่งทางช่อง 7 HD แล้วก็อันคัดทางไอชี3 ทุ่มครึ่งค่ะ ใช่ค่ะ ก็ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ นอกจากแอปกับมิมเนี่ยก็ยังมีนักแสดงที่แบบน่าสนใจเยอะมากๆเลยนะคะ จัดเต็มแน่นอนค่ะขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ค่ะ